สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ขอเชิญทุกท่านก้าวเข้าสู่โลกแห่งปริศนาค่ะเรื่องราวที่เรากำลังจะเปิดเผยต่อไปนี้คือเหตุการณ์อันลึกลับเหนือธรรมชาติที่เหล่าพระอริยสงฆ์เคยประสบพบเจอตำนานลี้ลับสิ่งเหนือคำอธิบายที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของศรัทธารอให้ทุกท่านมาร่วมค้นหาค่ะรวมตอนมาให้ฟังกันยาวๆหากพร้อมแล้วเชิญรับชมกันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะวันนี้แสงธรรมนำใจนำเรื่องเมื่อครั้นหลวงปู่ขาวอนาลโยได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่ภูถ้ำเคาะเมื่อท่านนั่งภาวนาเลยเป็นเหตุให้พบเห็นลูกหลานพญานาคที่นั้นมีอะไรทำไมพญานาคเต็มไปหมดเหตุการณ์นี้จะเป็นอย่างไรและพญานาคตนหนึ่งต้องการจะบอกอะไรหลวงปู่ไปรับฟังกันเลยค่ะพร้อมข้อคิดหลักทำดีๆของท่านเมื่อออกพรรษาหลวงปู่ขาวอนาลโยได้ออกวิเวกไปทางลมหวายลมพังเพียรแล้วไปบำเพ็ญภาวนาอยู่ที่ภูถ้ำเคาะซึ่งอยู่ที่ภูเขาแห่งหนึ่งเขตจังหวัดสกลนครกับกาฬสินธุ์ต่อกันวัดนี้อยู่ห่างจากหมู่บ้านราว 3-400 เส้นราว 14-15 กิโลเมตรได้อาศัยชาวไร่เพียง 2-3 ครอบครัวเป็นที่โคจรบิณฑบาตหลวงปู่พักจำพรรษาที่วัดภูถ้ำเคาะนี้เป็นลำดับพรรษาที่ 28มีพระอยู่องค์เดียวคือหลวงปู่มีสามเณรอยู่ด้วย1 รูปกับโยมอุปถากอีก1 คนคือแม่ชีสาไม่ทราบว่าคนเดียวกันกับบุตรสาวของหลวงปู่หรือเปล่าบุตรสาวของท่านที่ชื่อแม่ชีสาได้ติดตามหลวงปู่มาอยู่ที่ถ้ำกองเพนด้วยหลวงปู่บอกว่าการพักบำเพ็ญเพียรที่ภูถ้ำเคาะนี้เป็นความผาสุกเย็นใจอย่างยิ่งในชีวิตของนักบวชเพื่อปฏิบัติธรรมวันคืนหนึ่งเต็มไปด้วยความเพียรไม่มีภารกิจใดๆเป็นเครื่องกังวลเวลาเป็นของตัวความเพียรเป็นของตัวทุกๆอิริยาบถจิตใจกับธรรมเป็นของตัวในอิริยาบถทั้งปวงไม่มีอะไรมาแบ่งสรรปันส่วนพอให้เบาบางไปจากปกติเดิมวันคืนเดือนปีของนักบวชผู้มีราตรีเดียวไม่ยุ่งเกี่ยวกับอะไรนี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากจนหาอะไรเทียบมิได้ที่ภูถ้ำเคาะนี้มีสัตว์ป่าชุกชุมมากมีมากทั้งเสือช้างกระทิงวัวแดงอีเก้งหมูป่ากวางต่างๆและนกนานาชนิดเวลากลางคืนจะได้ยินเสียงสัตว์ป่าร้องกังวานป่าและออกเที่ยวหากินมาใกล้ๆบริเวณที่หลวงปู่พักอยู่แทบทุกคืนบางครั้งยังมองเห็นตัวมันเพราะมันมาใกล้มากหลวงปู่ท่านว่าท่านเองรู้สึกเพลิดเพลินไปกับสัตว์เหล่านั้นด้วยความเมตตาสงสารพวกเขาคืนหนึ่งในระหว่างที่หลวงปู่นั่งสมาธิภาวนาได้เห็นในนิมิตว่าบรรดางูใหญ่งูเล็กหลายพันตัวพากันออกมาจากถ้ำเป็นขบวนยาวเหยียดหลวงปู่ได้ถามในนิมิตว่าจะไปไหนกันมากมายเช่นนี้หัวหน้างูใหญ่ตอบว่าพวกข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นนาคหลวงปู่ถามซ้ำอีกว่าจะพากันไปไหนทำไมไม่อยู่ที่เดิมนี้งูตอบว่าจะไปที่ห้วยอีตุ้มเพราะตั้งแต่พระคุณเจ้ามาอยู่ในถ้ำนี้แล้วพวกข้าพเจ้าอยู่ยากกินยากหลวงปู่จึงถามว่าเพราะอะไรงูตอบว่าเพราะพวกข้าพเจ้าอยู่สูงกว่าพระคุณเจ้าผู้มีศีลอันบริสุทธิ์ทำให้ร้อนไปทั่วร่างกายจึงขอลงไปอยู่ในที่ต่ำๆจะได้ไม่เป็นบาปในบรรดางูเหล่านั้นมีนาคหนุ่มตัวหนึ่งถูกมัดปากโดยให้คาบก้อนหินอยู่หลวงปู่เห็นว่าแปลกกว่านาคตัวอื่นๆจึงถามหัวหน้าพวกเขาว่าทำไมจึงต้องมัดปากเขาไว้ด้วยหัวหน้าตอบว่ามันดื้อมากเกรงมันจะทำอันตรายพระคุณเจ้าหลังจากออกจากสมาธิแล้วหลวงปู่ได้ยกเรื่องของนาคมาพิจารณาโดยละเอียดท่านบอกว่าเรื่องของนาคนี้ไม่มีบรรยายไว้ในตำราเล่มใดถ้าหากไม่ปฏิบัติสมาธิให้ถึงขั้นแล้วจะไม่เห็นได้เลยเป็นสันทิฏฐิโกคือรู้เห็นเฉพาะตนเท่านั้นพญานาคเชื่อกันว่า
เป็นสัตว์กึ่งเทพมีลำตัวคล้ายงูมีหงอนสีแดงลำตัวมีสีที่แตกต่างกันไปเช่นสีเขียวสีแดงสีขาวเป็นต้นบ้างก็มีเสียนเดียวบ้างก็มีหลายเสียนขึ้นอยู่กับบุญวาสนาหรือระดับชั้นเช่นชั้นปกครองจะมีบุญวาสนามากก็จะมีหลายเสียนและพญานาคนี้เชื่อกันว่ามีอิทธิฤทธิ์สามารถจำแรงกายเป็นคนหรือสัตว์ต่างๆได้พญานาคนั้นมีความเกี่ยวพันกับพุทธศาสนามาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลและพญานาคส่วนใหญ่ก็จะนับถือพุทธศาสนาแต่ก็มีบางส่วนไม่ยอมรับนับถือพุทธศาสนาก็มีและได้มีเรื่องเล่าต่างๆหลายต่อหลายเรื่องเกี่ยวกับพญานาคมีหลวงปู่หลายองค์ได้มีประสบการณ์เกี่ยวกับพญานาคและหนึ่งในนั้นก็มีหลวงปู่ขาวอนาลโยท่านก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับพญานาคด้วยการจำพรรษาของหลวงปู่ขาวอนาลโยที่ภูถ้ำค้อนั้นท่านว่าได้ข้อธรรมอย่างมากเลยทีเดียวการพิจารณาค้นคว้าธรรมไม่ติดข้องมีความรู้แปลกๆหลายอย่างรู้ทั้งเรื่องของโลกและรู้ทั้งเรื่องของโลกทิพย์หลวงปู่เล่าว่าคืนหนึ่งท่านเข้าที่บำเพ็ญภาวนาจิตสงบปรากฏว่าตัวของท่านได้ลงไปถึงชั้นบาดาลหลวงปู่ถามว่าเมืองอะไรมีเสียงพูดขึ้นว่านี่คือบาดาลพิภพเมืองนาคหลวงปู่บอกว่าขณะนั้นเห็นตัวท่านเองยืนอยู่บนก้อนหินอยู่กลางน้ำในเมืองบาดาลไม่เหมือนกับน้ำในเมืองมนุษย์น้ำในเมืองบาดาลน้ำจะไหลผ่านกันเช่นสายหนึ่งไหลไปทางทิศเหนืออีกสายหนึ่งไปทางทิศใต้สลับกันสายหนึ่งไหลไปทางตะวันออกอีกสายก็ไหลไปทางตะวันตกบางแห่งจะไหลเวียนขวากับเวียนซ้ายน่าแปลกประหลาดมากหลวงปู่เห็นก้อนหินใหญ่ก้อนหนึ่งมีลักษณะสวยงามมากมีสาวงามซึ่งเป็นลูกของพญานาคยืนนิ่งอยู่เธอสวยงามมากหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสดูราวกับนางฟ้าเทพธิดาแต่งตัวด้วยเครื่องทรงที่งดงามเหมือนในภาพที่วาดกันสาวน้อยหันหน้ามาทางหลวงปู่เธอประนมมือและแสดงความคารวะแล้วทำการร่ายรำพร้อมกับขับร้องเป็นเพลงว่าอาหังนะเมนะเมนวชาตินวะหลวงปู่จำเนื้อเพลงได้ดีลูกศิษย์เคยกลับเรียนถามหลวงปู่ว่าเพลงของลูกสาวพญานาคมีความหมายว่าอย่างไรท่านบอกว่าให้แปลเอาเองหลวงปู่เคยเล่าเรื่องนี้ถวายสมเด็จพระยานสังวรสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่19สมเด็จท่านก็ไม่แปลให้ฟังพระองค์ท่านอยากฟังหลวงปู่แปลมากกว่าจึงนิมนต์ให้หลวงปู่แปลให้ฟังหลวงปู่บอกว่าผมไม่ได้มหาปริญญาไม่ได้เรียนศึกษาจะแปลได้อย่างไรสมเด็จท่านว่าหลวงปู่เรียนทางในไตรปิฎกผมเรียนทางนอกทางตำราหลวงปู่จึงยอมแปลให้ฟังท่านพูดว่าพูดตามที่เป็นมาไม่ใช่ตำราอะไรนะอาหังก็แปลว่าเราชาติใหม่ของเราไม่มีอีกแล้วมีชาติเดียวเท่านี้แล้วหลวงปู่ก็ยิ้มระรื่นตามนิสัยอารมณ์ดีของท่านแล้วถามสมเด็จว่าผมแปลแบบบาลีโคกแบบนี้ถูกหรือไม่สมเด็จท่านตอบว่าหลวงปู่แปลได้ถูกต้องแล้วจบแล้วค่ะกับเรื่องเล่าของหลวงปู่ขาวอนาลโยถึงเหตุการณ์ที่ภูถ้ำค้อเป็นยังไงบ้างคะหวังว่าจะสนุกและมีประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะในความมืดมิดอันไร้ที่สิ้นสุดท่ามกลางเปลวเพลิงสีแดงฉานที่ลุกโชนแผดเผาไปทั่วทุกหย่อมหญ้าเสียงกรีดร้องโหยหวนดังสะท้านก้องกังวานไปทั่วทุกทิศทางกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งไปทั่วบริเวณสวัสดีค่ะทุกท่านเรื่องราวที่จะกล่าวต่อไปนี้เป็นเรื่องพระอริยสงฆ์หลวงปู่คำคณิงจุลมณีท่องนรกหลวงปู่คำคณิงท่านได้พบเจออะไรบ้างจะสนุกและแฝงข้อคิดอะไรนั้นไปรับฟังรับชมกันค่ะหลวงปู่คำคณิงกล่าวว่าท่านประมาทไปไม่สนใจร่างกายของตนที่เจ็บไข้ออดแอดมาตลอดพรรษาด้วยโรคชราด้วยอายุ86 ปีแล้วนั้น
และไม่ได้ตั้งจิตอธิษฐานไว้ให้ร่างกายเข้มแข็งตลอดรอดฝั่งดังนั้นเมื่อท่านเข้าฌานสมาบัติอยู่ในถ้ำคูหาสวรรค์ริมฝั่งโขงไปได้10 กว่าวันด้วยการไม่ขบฉันอาหารอะไรเลยปรากฏว่าสังขารทนไม่ไหวหัวใจหยุดเต้นไปเฉยๆมีความรู้สึกว่าร่างกายสังขารสะท้านเฮือกอย่างแรงแล้วความรู้สึกก็ละเอียดลงไปท่านรู้ได้ด้วยสติปัญญาว่าสังขารของเราถึงการแตกดับเสียแล้วแต่สติท่านยังดีไม่ได้ตื่นตกใจหวาดกลัวความตายแต่อย่างไรกำหนดลมหายใจอานาปานสติอยู่สม่ำเสมอแม้จะหมดลมหายใจแล้วนั้นแต่จิตยังจับอารมณ์อานาปานสติอยู่นั่นเองการเจริญอานาปานสตินี้ดีมากเวลาจะหมดลมหายใจตายไปอาตมายังมีสติสัมปชัญญะรู้เท่าทันว่าตอนนี้ลมหายใจเข้าออกของเราหมดเรามีสภาพเป็นคนตายอาตมารู้สึกว่าจิตมันวูบออกจากร่างไปสติมันตามทันเลยมหาสติปัฏฐานที่ได้รับการอบรมมาแล้วอย่างดีมีประโยชน์ตอนจะตายเวลาจะตายก็รู้ว่าเราจะตายไม่เสียสติตกใจกลัวหลวงปู่เล่าต่อไปว่าจิตวิญญาณของท่านพอวูบวาบออกจากร่างไปก็ไปรวดเร็วมากไม่สนใจใยดีร่างกายเดิมที่หมอบฟุบอยู่บนอาสนะเลยจิตวิญญาณของอาตมาไปอย่างรวดเร็วมากเป็นลักษณะเดินไปแต่ไม่ได้สังเกตว่าจิตที่ไปนั้นมีร่างกายไปด้วยหรือเปล่าอาตมาใช้สติตามไปสตินี้เป็นตัวปัญญาเบื้องสูงเป็นตัวบังคับบัญชาจิตสติของอาตมาตามจิตไปความรู้สึกของจิตวิญญาณบอกว่าทางสายนี้กว้างเป็นทางไปสู่ศาลาพันห้องศาลาพันห้องอยู่ในโลกวิญญาณเป็นศาลาใหญ่โตเป็นศาลากลางแห่งโลกวิญญาณมีถนนใหญ่จำนวน8 สายพุ่งตรงไปยังศาลาพันห้องนี้หลวงปู่คำคณิงเล่าว่าท่านเห็นผู้คนทั้งชายหญิงลูกเล็กเด็กแดงคนหนุ่มสาวและเฒ่าแก่เดินหลั่งไหลตามกันไปแน่นถนนมองสุดลูกตาพอไปถึงประตูทางเข้าศาลาพันห้องที่รวมคนบาปและคนบุญมีทหารยามตัวสูงใหญ่ผิวดำถือหอก3 ง่ามเป็นประกายคล้ายเปลวไฟลุกไหม้ทหารยามพูดกับหลวงพ่อคำคณิงว่าสร้างเวรสร้างกรรมอะไรหลวงพ่อถึงได้มาทางนี้ว่าแล้วก็เอาหอก3 ง่ามจี้หน้าอกหลวงพ่อไว้โถงใหญ่ศาลาพันห้องร่างวิญญาณเข้าไปแออัดยัดเยียดมองสุดลูกหูลูกตาพญายมพบาลนั่งอยู่บนบัลลังก์เป็นประธานเอื้อมมือไปแตะที่กองสมุดบัญชีเล่มใหญ่บันทึกประวัติคดีมนุษย์แต่ละคนถ้าใครพูดจากันเรื่องธรรมะและการทำบุญสุนทานตัวหนังสือจะปรากฏเด่นเป็นพิเศษขึ้นในสมุดของยมโลกเมื่อยมพบาลเปิดดูบัญชีแล้วก็หันมาประกาศกับร่างวิญญาณทั้งหลายว่าเฮ้ยพวกเจ้าทำไมเนื้อตัวสกปรกโน่นสนามอยู่โน่นพวกเจ้ารีบพากันออกไปอาบน้ำชำระกายให้สะอาดเสียก่อนแล้วค่อยกลับเข้ามาพบข้ารีบออกไปเร็วๆข้าเหม็นจะทนไม่ไหวอยู่แล้วทุกคนได้ยินเช่นนั้นต่างก็ก้มลงมองสำรวจดูร่างตัวเองแล้วได้พบด้วยความตกใจว่าร่างวิญญาณของแต่ละคนเปรอะเปื้อนส่งกลิ่นเหม็นตลบไปทั่วไม่รู้ว่ามาเปรอะเปื้อนได้อย่างไรต่างก็พากันวิ่งชุดละมุนออกจากห้องตรงไปยังสนามหลวงพ่อคำคณิงก้องตามไปด้วยสนามนั้นกว้างใหญ่น้ำใสกระจ่างเหมือนกระจกกลางสมีต้นไม้ใหญ่ขึ้นแผ่กิ่งก้านสาขาร่มครึมทุกคนต่างพากันกระโดดลงไปในสนามหลวงพ่อคำคณิงลงไปปรากฏว่าน้ำลึกแค่หัวเข่าน้ำนั้นร้อนลุกเป็นไฟแดงฉานไม่แข้งขาทันทีหลวงพ่อคำคณิงตกใจบังเกิดความปวดร้อนอย่างแสนสาหัสกระโจนขึ้นไปยืนบนฝั่งอย่างรวดเร็วเมื่อขึ้นมาบนฝั่งได้แล้วไฟไม่แข้งขาก็ดับไปความปวดร้อนหายไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ร่างวิญญาณคนอื่นๆพากันจมลึกลงไปในสนามแล้วบังเกิดเป็นเปลวไฟลุกไหม้พรึบขึ้นแดงฉานโชติช่วงไปทั้งสระคล้ายกับว่าน้ำในสระเป็นน้ำมันร่างวิญญาณของคนเหล่านั้นไม่ได้ตายไปในทันทีหากแต่พากันดิ้นกระเสือกกระสนส่งเสียงร้องโอดโอยเป็นภาพที่สยดสยองเหลือที่จะกล่าวหลวงปู่คำคณิงรู้ได้ในบัดดลว่าที่แท้สนามนี้เป็นขุมนรกขุมแรกสำหรับทดสอบบาปบุญคุณโทษของพวกวิญญาณนั่นเอง จ
จายมพบาลนายหนึ่งเดินตรงเข้ามานิมนต์หลวงปู่ให้กลับเข้าไปเฝ้าพญายมหลวงปู่คำคณิงกลับเข้าไปในศาลาพันห้องรู้แน่แก่ใจแล้วว่าที่นี่เป็นด่านเมืองนรกทั้งนี้เพราะท่านเชื่อมั่นในตนเองว่าเป็นพระภิกษุผู้มีศีลบริสุทธิ์เคร่งอยู่ในพระธรรมวินัยไม่เคยทำบาปเมื่อเข้าไปยืนอยู่ตรงหน้าพญายมพญายมพบาลได้กล่าวด้วยเสียงดุทรงอำนาจแต่แฝงไว้ด้วยความนอบน้อมว่าตบะธรรมของหลวงพ่อแก่กล้าที่มาเมืองนรกนี้เพราะเศษกรรมเก่าส่งผลให้ดับจิตจากโลกมนุษย์มายังโลกวิญญาณแต่เมื่อดูในบัญชีบารมีของหลวงพ่อมากอยู่ยังไม่อาจพิพากษาตัดสินได้สมควรที่หลวงพ่อจะกลับคืนสู่ร่างเดิมในโลกมนุษย์ไปสร้างบารมีให้เต็มสมบูรณ์เสียก่อนแล้วค่อยกลับมานิมนต์กลับได้แล้วขอรับหลวงปู่คำคณิงรู้สึกเชื่อมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระพุทธองค์ยิ่งขึ้นว่าธรรมย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรมอาตมาบำเพ็ญภาวนาที่อยู่ในธรรมกินในธรรมตลอดมาเมื่อออกมาจากศาลาพันห้องแล้วก็เกิดความรู้สึกว่าจะกลับถ้ำคูหาสวรรค์บนโลกมนุษย์เลยก็เป็นการกลับมือเปล่าควรจะเที่ยวดูชมเมืองนรกให้เป็นกำไรหูตาประดับสติปัญญาเสียหน่อยก็ดีจึงขอจายมพบาลแล้วเดินไปสักครู่ก็เห็นที่คุมขังชั่วคราวเรียงรายสุดสายตาห้องคุมขังเป็นเหล็กก็รู้ว่าที่นี่เป็นที่คุมขังชั่วคราวรอการตัดสินยังไม่ใช่นรกขุมสำคัญเดินไปเห็นห้องหนึ่งมีนักโทษชายหญิง2 คนชายหนุ่มและหญิงสาวคู่นี้แก้ผ้าเปลือยกายโดยตลอดและยืนเหยียบอยู่บนเหล็กแหลมแดงเผาไฟเสียบทะลุฝ่าเท้าปากอ้ากว้างและมีเหล็กเผาไฟแดงเสียบตรึงไว้ในลักษณะคล้ายเอาปากคาบไว้เบื้องบนศีรษะมีเหล็กแหลมเผาไฟแดงเสียบตรึงกลางกระหม่อมไว้รอบข้างมีเหล็กแหลมเผาไฟแดงทิ่มแทงร่างกายหลวงปู่คำคณิงได้ถามจายมพบาลดูว่าหนุ่มสาวทั้งสองนี้ทำผิดสถานใดถึงต้องมารับโทษหนักหนาในเมืองนรกเช่นนี้จายมพบาลกล่าวตอบให้ทราบว่าหนุ่มสาวทั้งสองนี้สมัยยังมีชีวิตอยู่โลกมนุษย์เป็นคนเจ้าชู้ฝ่ายหญิงชอบนอกใจผัวคบชู้สู่ชายไม่เลือกไม่นับถือศาสนาใดๆไม่เชื่อถือในศีลธรรมคุณงามความดีใดๆและมีความเชื่ออยู่แต่ว่าเกิดมาเพื่อกินเพื่อถ่ายอุจจาระและปัสสาวะเพื่อสืบพันธุ์ประเวณีและเพื่อนอนเท่านั้นอย่างอื่นไม่สำคัญชาตินี้ต้องหาความสุขใส่ตัวอย่างเดียวตายแล้วก็หมดกันไม่มีชาติหน้าไม่ต้องใช้เวรใช้กรรมใดๆหลวงปู่คำคณิงได้ฟังแล้วก็บังเกิดสลดสังเวชโทษกรรมของเพราะความโง่ความหลงผิดความจองหองหยิ่งทะนงและอวดดื้อถือดีแท้เมื่อตายแล้วจึงต้องมารับกรรมเช่นนี้เมื่อเที่ยวชมแดนศาลาพันห้องหรือยมโลกพอสมควรแล้วนั้นจายมพบาลก็เตือนให้หลวงปู่คำคณิงรีบกลับคืนสู่ร่างในโลกมนุษย์เสียเถิดเพราะแดนนรกหมกไม่นั้นยังมีอีกมากมายเที่ยวไม่จบสิ้นง่ายๆหรอกพอตั้งใจว่าจะกลับก็กลับมาถึงถ้ำคูหาสวรรค์ในโลกมนุษย์โดยเร็วเมื่อมาถึงถ้ำคูหาสวรรค์ก็เห็นร่างของตัวเองหมอบอยู่กับอาสนะเห็นลักษณะของคนที่หมดสิ้นลมหายใจจึงหยุดพิจารณาดูเห็นร่างของตัวเองใสคล้ายแก้วโปร่งแสงเมื่อพิจารณาดูสังขารร่างกายของตนเองแล้วคิดว่าร่างของคนเรานี้มันเป็นโพรงที่ขังอวัยวะของเหม็นเน่าสกปรกไว้แท้ๆคนเรายังมาหลงรักหลงกอดร่างมนุษย์ด้วยกันอยู่ได้ยิ่งร่างตัวเองก็ยิ่งรักยิ่งหลงเฝ้าตกแต่งด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์สวยๆงามๆไม่อยากให้มันแก่เท่าง่ายๆนี่เป็นความหลงผิดแท้ๆหลงผิดคิดว่าร่างกายนี้เป็นของเราและของเขาความจริงร่างกายเปรียบเหมือนที่อยู่อาศัยหรือพาหนะชั่วคราวที่จิตวิญญาณอาศัยเท่านั้นเราที่แท้จริงก็คือจิตวิญญาณที่ยังหลงยึดอยู่ในโลภะโทสะโมหะเพียงนึกเท่านี้ก็รู้สึกวูบวิวไปชั่วขณะจิตคล้ายจะหมดสติไปชั่ววูบมารู้สึกตัวในชั่วขณะจิตต่อมาก็พบว่าจิตได้เข้าถึงร่างเดิมวันนี้แสงธรรมนำใจนำเรื่องบทสวดสุดยอด
พระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าที่พระมหากษัตริย์ไทยใช้แต่โบราณมาสยบสัตว์ร้ายป้องกันศัตรามาเล่าให้ฟังค่ะและหลวงปู่จันทัดก็เคยใช้บทสวดนี้ปราบผีโป่งมาแล้วค่ะโดยคาถาที่ว่านี้คนไทยใช้สวดกันมาแต่โบราณมีชื่อว่าคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าหรือที่รู้จักกันในชื่อคาถาอิติปิโสเรือนเตี้ยดังปรากฏตำนานเรื่องพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าทรงได้คาถานี้มาจากหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังคราวก่อนเสด็จประพาสยุโรปกระทั่งถูกทดสอบจากฝรั่งเศสให้ปราบพยศมาร้ายจึงทรงใช้คาถานี้เสกหญ้าให้ม้ากินจนกระทั่งคลายพยศเป็นที่น่าอัศจรรย์สำหรับคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าฉบับนี้ออกจะพิสดารกว่าฉบับทั่วไปเป็นตำรับของอาจารย์เทพสาริกบุตรในหนังสือประชุมบทสวดมนต์ท่านกล่าวว่าเป็นฉบับของพระอุบาลีคู่นูปมาจารย์จันสิริจันโทบุรพาจารย์สายพระป่าประวัติหลวงปู่จันทาถาวโรท่านก็เคยใช้คาถานี้เช่นกันปรากฏในหนังสือธรรมพเนจรความดังนี้ว่าเมื่อพักภาวนาอยู่ที่ดงผาลาดพอสมควรแล้วได้ข่าวว่าที่ผาอีเมยบ้านดงนาซอนวานรนิวาสจังหวัดสกลนครมีผีโป่งดุร้ายมากเขาว่าถ้าไปที่นั่นแล้วระวังให้ดีนะมันจะหักคอกินนั่นแหละก็เลยออกเดินทางไปถึงที่นั่นก็เป็นเวลาเย็นแล้วทำที่พักไม่ทันก็เลยอาศัยอยู่ใต้ร่มไม้ค่ำนั้นก็ไม่เดินจงกรมเพราะเดินทางไกลมาแล้วพอ6 โมงเย็นกว่าก็มีเสียงเหาะขึ้นทางโคนโป่งโน้นขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็พุ่งลงทางหัวทุ่งทางโน้นเสียงดังตึ้งราวกับว่าทุ่งมันจะพังทลายไม่นานก็กลายเป็นไฟไม่ป่าแดงจ้ารากเข้ามาไฟป่าก็ลุกรุ่งโรจน์ใกล้เข้ามามันจะทำให้ตกใจกลัวจนเป็นบ้าวิ่งหนีเข้าป่าไปโอ้นี่หรือที่เขาว่าผีโป่งผาอีเมยมันร้ายถ้าใช่จริงๆก็มาหากันวันนี้เรามาก็เพื่อว่าจะเจริญสามนธรรมหรอกมิได้มารบกวนหวังยึดเอาสถานที่ของใครทั้งนั้นเอานะมาลองดูกันว่าคาถาอาคมของใครจะเก่งกว่ากันเราจะได้รู้กันว่าอาคมของศาสนาจะดีเพียงใดจะปราบผีร้ายได้ไหมพอไฟใกล้เข้ามาในระยะประมาณ1 เส้นเท่านั้นก็อ่านคาถาสุดยอดพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าเมื่อจบแล้วก็เป่าพืบไฟนั้นก็แตกกระจายไปสีแดงหายไปกลายเป็นสีเขียววิ่งเข้าโคนโป่งไปเลยคืนนั้น3 ทุ่มกว่ามีโยมบ้านดงนาซอนเขามาหาบ้านดงนาซอนเป็นหมู่บ้านเล็กๆมีประมาณ12 หลังคาเรือนตั้งอยู่กลางดงผาลาดเมื่อซักไซ้ไต่ถามได้ความกันแล้วก็ให้เขารับพระไตรสรณคมและศีล 5จากนั้นก็อธิบายทำให้เขาฟังบ้างเล็กน้อยเสร็จแล้วก็ถามเขาว่าโยมเมื่อเย็นนี้เรา6 โมงมีเสียงเหาะขึ้นไปบนฟ้าแล้วตกลงมากลางทุ่งทางโน้นเสียงดังสนั่นราวกับทุ่งมันจะถล่มทลายและไม่นานก็มีนิมิตเป็นไฟป่ามาอันนั้นเป็นเสียงอะไรอ๋อผีโป่งมันมาหาท่านมันร้ายกาจมากนะท่านนายพรานในเขตนี้มาล่าสัตว์ยิงเก้งกวางแล้วมันวิ่งหนีเข้าไปในพุ่มไม้นั้นพอวิ่งตามเข้าไปดูก็เห็นผีตัวใหญ่หัวล้านเพ้อเวอร์นั่งสูบยามวลใหญ่เท่าแขนโป้อยู่บนจอมปลวกโคนโป่งนั่นนายพรานในเขตนี้เขากลัวกันมากไม่กล้าไปอีกเลยนะท่านนั่นแหละพอรุ่งเช้าได้ข่าวว่าผีโป่งมันเข้าไปสิงชาวบ้านแล้วมันพูดว่าแหมเราเป็นเจ้าของโป่งอยู่ที่นี่มาตั้งแต่สมัยศาสนาของพระพุทธเจ้ากัสสปะโน่นเคยเป็นนายพรานใหญ่มาล่าสัตว์ที่นี่แล้วขึ้นไปนั่งบนโคนโป่งใหญ่มีเสือตัวใหญ่ยาว12 ศอกผ่านมาก็เลยยิงออกไปแต่ว่าเสือนั้นไม่ตายมันจึงกระโดดเข้ามากัดเราตายเราหึงหวงอะไรในสถานที่นี้เมื่อตายก็เลยกลายเป็นผี
มาเฝ้าโป่งอยู่ที่นี่ นั่นแหละพอเห็นพระกรรมฐาน จีวรคล้ำๆร่มใหญ่ๆบาทโตๆเดินผ่านมามีรัศมีด้วยนะ เราก็รู้ว่าพระจำพวกนี้มีธรรมจืดนะ ไปอยู่ที่ไหนก็จืดหมดทั้งนั้น ไม่มีใครสู้ได้ แต่เราก็สู้ด้วยฤทธิ์ด้วยคาถาของเราก็เป็นหนึ่งฤทธิ์ของเราก็เป็นเลิศประเสริฐไม่กลัวใครทั้งนั้น แต่เราสู้ไม่ได้ เพราะคาถาของพระกรรมฐานนั้นเก่งกว่าเรา นั่นแหละก็ไปได้ชัยชนะกับผีโป่งที่นั่น ฉะนั้นเรื่องผีสางคังแดงดำอะไร จึงไม่กลัวทั้งนั้น ธรรมพระไตรสรณคม เป็นของดีเลิศประเสริฐแท้ ผีเจ้าเข้าสิงใช้ทำน้ำมนต์กำจัดปัดเป่าหายไปได้ทั้งนั้น อันนี้ข้อสำคัญมั่นหมาย ฉะนั้นขอให้เอาไปภาวนาเช้าเย็นอย่าได้ขาด ไปไหนมาไหน ก็ภาวนาอย่างนั้น ตายแล้วอบายไม่ได้ไป ไฟนรกไม่ได้ไหม้จะได้ไปสวรรค์โดยเร็วพลัน นี้เรียกว่า พระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า เอาไปบริกรรมอย่าได้ขาด อย่าได้ประมาท อันนี้เป็นของดีเลิศประเสริฐแท้ มาฟังบทสวดพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้ากันค่ะ อิติปิโสวิเศษเสอิแม้เพราะเหตุนี้ พระพุทธเจ้าจึงวิเศษ อิเสเสพุทธนาเมอิเพราะวิเศษควรนอบน้อมพระพุทธเจ้า อิเมนาพุทธตังโสอิเพราะนอบน้อมพระพุทธเจ้า เราจะเข้าถึงพระองค์ อิโสตังพุทธปิติอิเพราะเราเข้าถึงพระองค์ก็จะปิติในพระพุทธเจ้า อุปเทศในการใช้พระคาถา ว่าคาถาทั้งหมด9จบเมื่อทำได้แล้ว จะเข้าใจได้ทันทีว่าคาถานี้ทำไมจึงมีชื่อว่าคาถามกุฎพระพุทธเจ้า และให้ทรงมงกุฎพระพุทธเจ้านี้ เอาไว้ตลอดเวลา เป็นการทรงอารมณ์ในพุทธานุสติกรรมฐานอันหนึ่ง พระคาถานี้ใช้สำหรับภาวนาสักการะซึ่งพระบรมธาตุพระพุทธปฏิมา พระเจดีย์สิ้นทั้งปวง แต่โบราณมากำหนดเอาพระคาถานี้ ใช้อัญเชิญพระบรมธาตุเสด็จโดยปาฏิหาริย์จบแล้วค่ะ กับบทสวดและคำแปลของสุดยอดพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า และเรื่องเล่าสมัยตอนธุดงค์ของหลวงปู่จันทาถาวโร หวังว่าจะสนุกและมีประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทราบไหมคะว่า ครูกรรมฐานคนแรกของพระเจ้าตากเป็นใคร แล้วเหตุใดถึงได้พบเจอกัน วันนี้แสงธรรมนำใจจะมาเล่าให้ฟังค่ะ จากที่มาหนังสือยานพระอริยะไขปริศนาพระเจ้าตากพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ครูกรรมฐานคนแรกของพระเจ้าตากเป็นใคร เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องที่ลี้ลับมาก ถูกกล่าวไว้ว่าจากคำบอกเล่าของหลวงพ่อจรัญโดยเปิดเผยว่า อาจารย์ผู้สอนกรรมฐานให้พระเจ้าตากคือพระในดงผู้ทรงอภิญญา ส่วนหลักฐานทางประวัติศาสตร์พระอาจารย์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินนั้นเท่าที่ทราบในปัจจุบันคือหลวงปู่ทองดีจากวัดโกษาวาสจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นวัดที่สมเด็จพระเจ้าตากสินเรียนหนังสือและออกบวชครั้งแรก3 พรรษาส่วนอีกท่านเป็นพระภิกษุผู้ทรงอภิญญาลึกลับเรียกกันว่าพระในดงหรือบ้างก็เรียกว่าหลวงตาดำแต่ที่รู้จักกันดีในแวดวงนักกรรมฐานคือหลวงปู่เทพโลกอุดรหลวงปู่เทพโลกอุดรเป็นพระอภิญญาที่หลวงปู่ม่วนเองก็ยืนยันว่ามีจริงและหลวงปู่ม่วนเองก็ยังเคยได้รับการสั่งสอนกรรมฐานจากหลวงปู่โลกอุดรด้วยหลวงพ่อจรัญก็เช่นกันท่านเองก็ได้พบกับหลวงปู่โลกอุดรหรือหลวงตาดำเป็นพระรูปร่างสูงใหญ่ผิดมนุษย์หลวงตาดำหรือหลวงปู่โลกอุดรนี้มาสอนสติปัฏฐานให้หลวงพ่อจรัญสอนการเดินจงกรมและการภาวนาหลายอย่างส่วนหลวงปู่ม่วนกล่าวว่าหลวงปู่โลกอุดรนั้นท่าน
านมาสอนเรื่องการใช้กายแฝงหรือกายทิพย์หลวงปู่โลกอุดรการพบกันของหลวงปู่โลกอุดรและพระเจ้าตากสินนั้นหลวงพ่อจรัญท่านเล่าไว้ว่าเมื่อครั้งที่พระเจ้าตากสินตั้งค่ายอยู่ในป่าครั้นตกดึกเข้าก็มีพระภิกษุลึกลับรูปหนึ่งเดินเข้ามาหาถึงในที่ประทับซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่คนธรรมดาจะเดินฝ่าทหารคุ้มกันมาเช่นนี้สมเด็จพระเจ้าตากสินถามพระลึกลับรูปนั้นว่าท่านเข้ามาได้อย่างไรพระลึกลับตอบว่าเดินเข้ามาพระเจ้าตากถามว่าแล้วทหารไม่เห็นท่านดอกหรือพระลึกลับรูปนั้นตอบว่าไม่ทราบพระเจ้าตากคิดในใจว่าจะสั่งลงโทษทหารยามพระลึกลับรูปนั้นก็กล่าวดักใจขึ้นมาทันทีว่าอย่ามองความผิดผู้อื่นให้มองความผิดตัวเองดีกว่าพระบรมสาธิสลักษณ์พระเจ้าตากสินขณะผนวดเป็นพระภิกษุคำพูดของพระลึกลับรูปนั้นทำให้พระเจ้าตากแปลกใจเพราะสามารถล่วงรู้ความคิดในใจของพระองค์ได้จากนั้นพระลึกลับรูปดังกล่าวก็แสดงอนุสาสนีปาฏิหาริย์คือเทศนาโปรดใจความว่ามหาบพิตรทำลายชีวิตคนมานักต่อนักฆ่าคนมามากต่อมากมือทั้งสองเปื้อนเลือดการกระทำเหล่านี้เป็นบาปหนักแม้ว่าจะลาจากโลกนี้ไปแล้วย่อมมีนรกที่ไปเป็นแน่แท้พระเจ้าตากจึงตอบว่าที่กระผมทำไปเพราะเป็นหน้าที่ในการปกป้องแผ่นดินพระลึกลับรูปนั้นท่านก็ตอบกลับมาว่ามาบัดนี้มหาบพิตรก็ได้ทำหน้าที่สมบูรณ์เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วมหาบพิตรเกิดมาเพื่อกู้ชาติหน้าที่นี้ก็ลุล่วงอย่างสมบูรณ์ส่วนการปกป้องชาตินั้นเป็นหน้าที่ของผู้อื่นสมควรให้เขามาทำแทนขอมหาบพิตรอย่าจับดาบอีกเลยอาตมาขอบิณฑบาตดาบจากมหาบพิตรแล้วเหตุใดกระผมจึงต้องทำเช่นนั้นทำไปเพื่อเป็นการตัดความหลงในวัฏสงสารเพราะหากพระองค์ต้องรับภาระในการปกครองบ้านเมืองก็รังแต่จะสร้างกรรมน้อยใหญ่ผูกมัดให้เกิดชาติภพหลงวนเวียนอยู่ในวัฏสงสารอย่างไม่รู้จักจบยาวนานจะบังเกิดแต่ความทุกข์มีชาติชรามรณะเป็นต้นอาตมาทราบดีว่ามหาบพิตรได้ทำบุญมานับชาติไม่ถ้วนมีวาสนาจะบรรลุธรรมชั้นสูงในบวรพระพุทธศาสนาในครั้งนี้จึงได้มาโปรดให้รู้แนวทางมรรคผลเพื่อตัดทางสังสารวัฏอันยืดยาวด้วยการสนทนาเพียงเท่านี้สมเด็จพระเจ้าตากสินก็เกิดสติปัญญาขึ้นมาล่วงรู้ว่าพระภิกษุลึกลับที่ยืนอยู่เบื้องหน้าหาใช่พระภิกษุธรรมสามัญไม่แต่ต้องเป็นพระสงฆ์ผู้ทรงคุณวิเศษจึงสามารถล่วงรู้วรจิตทายทักดักใจได้เพียงการเทศนาแต่เพียงน้อยก็ทำให้เกิดศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้งพระลึกลับรูปนั้นได้เมตตาสอนสติปัฏฐาน4แก่สมเด็จพระเจ้าตากสินและหลังจากที่พระองค์ทรงปฏิบัติด้วยหลักพุทธานุสติและอานาปานสติประกอบด้วยสติปัฏฐาน4นั้นจิตของพระองค์ลุล่วงเข้าสู่สมาธิชั้นต่างๆได้อย่างรวดเร็วเห็นเป็นเพราะผู้มีบุญวาสนามาแต่ปางก่อนซึ่งพระลึกลับรูปนั้นล่วงรู้เรื่องนี้ดีเป็นไปตามความเป็นจริงเมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินปฏิบัติทางมรรคผลนี้แล้วภูมิจิตภูมิทันเดิมก็บังเกิดเลิกการจับดาบถือดาบเปลี่ยนแปลงไปเหมือนคนละคนไม่นิยมสุงสิงกับใครวันๆตั้งหน้าปฏิบัติดูจิตดูกายเท่านั้นคนทั่วไปทางโลกวิสัยก็เข้าใจว่าพระองค์สติไม่ดีการปฏิบัติกรรมฐานตามแนวทางพระในดงรูปนั้นเชื่อกันว่าทำให้พระเจ้าตากบรรลุมรรคผลเบื้องต้นโดยสะดวกคือได้พระโสดาบันตั้งแต่ครั้งเป็นฆราวาสนับเนื่องเป็นบุญบารมีอันยิ่งใหญ่ของพระองค์โดยแท้จริงเป็นยังไงบ้างคะกับเรื่องนี้ผู้เล่าก็ยังแอบสงสัยอยู่ว่าหลวงปู่เทพโลกอุดรนั้นมีตัวตนจริงหรือเปล่าเพราะในหนังสือบอกว่ามาสอนสติปัฏฐานให้หลวงพ่อจรัญซึ่งอยู่คนละยุคสมัยหรืออาจเป็นเพราะ
บำเพ็ญฌานจนบรรลุและได้พบหลวงปู่เทพโลกอุดร และสำหรับวันนี้ขอลาไปอีกเช่นเคย สวัสดีค่ะ วันนี้แสงธรรมนำใจนำบทความสนทนาธรรมของพระครูวิราชกาญจนธรรมมาเล่าให้ฟังค่ะ คือว่ากลัวผีค่ะ หนูกลัว หนูก็พยายามไม่คิด แต่ก็ยิ่งชัด จนหนูเริ่มหวั่นไหวเลย จะทำอย่างไรดีคะ ความจริงคนที่เห็นไม่ชัดเจนนั้นจำไว้ว่าต้องทำอย่างนั้น คืออย่าพยายามให้ความสนใจกับภาพที่เราเห็น ถ้าเราให้ความสนใจภาพนั้นจะมูไป หรือว่าถ้าเราตั้งใจใช้สายตาเพ่งจะไม่เห็นเลย เพราะว่าการที่เราไปอยู่ตรงนั้น เราถึงจะเห็นภาพนั้น เวลาเราใช้สายตาเพ่ง เราต้องนึกถึงตาของเราก็เท่ากับเราดึงจิตกลับ เมื่อดึงจิตกลับภาพจะหายไปเลย ถ้าให้ความสนใจมาก บางทีภาพก็ไม่ชัดเจน ดังนั้นว่าตัวอย่างของคุณนั่น ถ้าหากว่าไม่ให้ความสนใจ คือไม่พยายามสนใจ ภาพจะชัดมากแล้วอยู่นานเป็นพิเศษ ใช่ค่ะ หนูกลัว หนูไม่สนใจ แต่กลับยิ่งชัดเจน วิธีแก้ก็คือ พิจารณาให้เห็นว่า ไม่ว่าเราว่าเขาในที่สุดก็เสื่อมสลายตายพังเหมือนกันจำไว้ว่าความกลัวทุกชนิด มีพื้นฐานมาจากการกลัวตายทั้งสิ้น อาตมาเคยตามพิจารณาดูใจตัวเองเป็นปีๆอยู่ในปากกลัวเสือกัด เสือกัดแล้วเป็นอย่างไรตาย กลัวงูจะมารัด งูรัดแล้วเป็นอย่างไร ตายเหมือนกัน กลัวผีจะมาหลอก เดี๋ยวผีบีบคอเราแล้วเป็นอย่างไร ตายเหมือนกัน สรุปแล้วทั้งหมดไม่ว่าจะอ้อมโลกไปไกลขนาดไหนก็ตาม จะมาลงตรงว่า เรากลัวตายเหมือนกันทั้งหมด ต้องพิจารณา ให้เห็นว่าความตายเป็นปกติธรรมดาของเรา เป็นปกติธรรมดาของสัตว์โลกทุกอย่าง สัตว์โลกเกิดเท่าไรตายหมดเท่านั้น พระพุทธเจ้าท่านยืนยันเอาไว้ ถ้าเราเห็นจริงว่า เราเกิดมาแล้ว ต้องตายเป็นปกติเป็นธรรมดา ถ้าเราทำความดีไว้ ตายเราก็ไปสบาย ความตายก็ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว ในเมื่อเราไม่กลัวแล้ว ต่อไปก็จะเห็นได้ชัดยิ่งกว่าเดิม เวลาหนูกลัว จิตใจหนูหวั่นไหวอยู่แล้ว แต่ก็นึกได้ว่าต้องอุทิศส่วนกุศลให้เขาค่ะ แต่ว่าจิตก็ไม่ได้มุ่งมั่นมากหรอกค่ะ ก็คือมีความรู้สึกว่าเขาก็ได้รับแต่ไม่เต็ม แล้วเขาก็จางไปค่ะ คราวหน้าตั้งใจให้มั่นคงกว่านั้นหน่อย กลัวค่ะ พยายามพิจารณาบ่อยๆ ภาวนาอย่างเดียวจะเอาตัวไม่รอด ต้องพิจารณาบ่อยๆ เพราะทุกอย่างเกิดขึ้นในเบื้องต้น เปลี่ยนแปลงในท่ามกลางสลายไปในที่สุด ไม่มีอะไรให้ยึดถือมั่นหมายได้ ตัวเขาเองเขาตายไปแล้วก็จริง ถ้าหากว่าเขายังเวียนตายเวียนเกิดอยู่ เขาก็ต้องทุกข์อีก ตอนนี้ที่เราเกิดอยู่ เราก็ทุกข์เหมือนกัน โดยเฉพาะตัวเราเองเป็นเศรษฐี เขามาเพื่อขอส่วนกุศลจากเรา คนที่เป็นเศรษฐีไม่ควรกลัวคนที่มาขอทาน ควรจะสงสารและเกื้อกูลเขามากกว่า คราวหน้าเปลี่ยนโลกทัศน์ใหม่ ผีน่าสงสารไม่น่ากลัวหรอก ทำไมภาพชัดขึ้นทุกที จนเหมือนว่าอยู่ต่อหน้าอย่างนี้ เวลาเห็นหน้าผี ก็จะชะงักเลยเจ้าค่ะ ไม่อยากจะเห็นเขาเท่าไร เขาก็เสนอหน้ามาให้เห็น ทำอย่างไรดีเจ้าคะ ถึงตอนนั้นก็รีบๆให้เขาไปจะได้ไปพ้นตั้งใจไว้แต่แรกเริ่มเลยว่า กุศลบารมีที่เรากระทำในครั้งนี้ โดยเฉพาะกุศล จากการเจริญภาวนาของเรา ไม่ว่าผู้ใดก็ตาม ที่ตั้งความปรารถนาอยากได้ผลบุญอันนี้ ขอให้เขาโมทนาได้ตลอดเวลา ไม่ต้องเสียเวลาให้เราไปบอกไปกล่าว เชิญโมทนาแล้วก็รีบไป อย่ามาอยู่ใกล้เพราะเรากลัว เป็นยังไงบ้างคะบทสนทนาแฝงหลักธรรมของพระครูวิราชทำให้เรามีจิตใจที่เข้มแข็งจากการเจริญภาวนา และสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ ฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
ช่วงนี้มีแต่ข่าวเรื่องผัวเมียมือที่3เต็มไปหมดบังเอิญไปเจอเรื่องเล่าของหลวงปู่จันทาถาวโรวัดป่าเขาน้อยจากหนังสือธรรมพเนจรเป็นเรื่องเกี่ยวกับเปรตและการคบชู้สู่ชายโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังท่านใดที่ไม่เชื่อก็ขอให้คิดเสียว่าเป็นเรื่องเล่าขานนิทานสนุกไปก็แล้วกันพร้อมแล้วไปรับฟังกันเลยค่ะ วันหนึ่งเดินจงกรมถึง3 ทุ่มแล้วก็ยืนกำหนดลมหายใจเข้าว่าพุทธออกว่าโทอยู่กับอานาปานสติกรรมฐานไม่ลดละไม่นานจิตก็ว่างพุทโธจิตก็รวมพึบเกิดแสงสว่างกระจ่างแจ้งในท่ายืนนั้นไม่นานก็มีกลิ่นเหม็นลอยมากลิ่นอะไรหนอเขาฝังศพไม่ลึกแล้วหมาไปคุ้ยกินหรือเปล่าหรือว่ากลิ่นอะไรไม่นานก็ปรากฏเป็นหญิงเปรต3 ตนร่างกายใหญ่โตตัดผมสั้นทรงดอกกระทุ่มเหมือนคนโบราณในภาคอีสานไม่มีผ้าปกปิดร่างกายมายืนอยู่ตรงหน้าห่างประมาณ2 วาเท่านั้นมีหนอนตัวดำๆใหญ่ๆขนาดเท่านิ้วมือจอชายของลับเต็มไปหมดแทงงัดบิดซ้ายบิดขวาเจ็บปวดมีน้ำเน่าไหลโสมกายโสมขาโสมก้นส่งกลิ่นเหม็นไม่นานก็เอาของลับไปถูไถกับเครือไม้กิ่งไม้ต้นไม้หนอนหลุดออกแล้วก็ไต่เข้าไปอีกกำหนดถามไปว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้นท่านอาจารย์ตั้งแต่เริ่มพวกข้าพเจ้าทั้ง3 คนนี้เล่นชู้นอกใจผัวทั้งต่อหน้าและลับหลังทำให้ผัวคับแค้นอัดอั้นตันใจได้ไม่พอกินไม่อิ่มเป็นคนมากๆที่โลภในกิเลสกามนั่นแหละพระเทศให้ฟังว่ากาเมสุมิจฉาจารนั้นไม่ให้ทำเป็นบาปชั่วช้าลามกก็เฉยไม่เชื่อฟังเอาแต่สนุกสนานในการคบชู้สู่ชายไม่เลือกทั้งคฤหัสถ์ทั้งพระเอาหมดทั้งนั้นเมื่อตายแล้วจึงมาเกิดเป็นเปรตมีหนอนเจาะของลับอยู่ในป่าช้านี่แหละท่านจะพ้นจากเวรกรรมได้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ทำอย่างไรจึงจะพ้นจากเวรกรรมก็ไม่รู้อีกจึงได้กำหนดถามพระธรรมตัวเองว่าหญิงเปรต3 ตนนี้เป็นญาติของเราบ้างไหมหนอพระธรรมพูดขึ้นมาที่ใจว่าเป็นญาติกันมาหลายภพหลายชาติแล้วครั้นเมื่อเราตกทุกข์ได้ยากเขาก็ช่วยเหลือสงเคราะห์ด้วยปัจจัย4เมื่อเขาตกทุกข์ได้ยากเราก็ช่วยเหลือสงเคราะห์ต่างคนก็ต่างสงเคราะห์กันมาอย่างนี้มาชาตินี้ภพนี้ต่างคนต่างทำกรรมไม่เหมือนกันต่างคนก็ต่างไปคนละภพแต่กรรมเก่าที่เคยสงเคราะห์กันมาก็โดนบันดาลให้มาจำพรรษาอยู่ที่นี่ฉะนั้นจงช่วยเหลือสงเคราะห์เขาเสียจากนั้นก็พูดกับหญิงเปรตนั้นว่าโยมทั้ง3กับอาตมาเคยเป็นญาติกันมาแต่ปางก่อนหลายภพหลายชาติแล้วต่างคนต่างทำกรรมไม่ดีมาชาตินี้ก็เปลี่ยนแปลงภพชาติเป็นอย่างนี้แต่กรรมเก่าก็ส่งผลให้มาสงเคราะห์อาตมาจะสงเคราะห์ให้เอาใหม่เอาเมตตาสงเคราะห์บ้างเถิดท่านเป็นเปรตทุกข์ยากทรมานมานานแสนนานเอานั่งลงเจ็บปวดก็ทนเอานะเพราะตนเองทำไว้ทำอย่างไรก็ให้ผลอย่างนั้นนั่นแหละอัตตนาวกตังปาปังอัตตนาสังกิสิสสติอัตตนาอกตังปาปังอัตตนาววิสุชติทำบาปเองย่อมเศร้าหมองเองไม่ทำบาปเองย่อมหมดจดเองความหมดจดและความเศร้าหมองเป็นของเฉพาะตนคนอื่นยังคนอื่นให้หมดจดและเศร้าหมองหาได้ไม่ฉะนั้นบุญก็ดีบาปก็ดีตนของตนเองหรอกเป็นผู้กระทำสะสมไว้และให้ผลเป็นทุกแน่นอนเขาก็นั่งลงกราบไหว้เสร็จแล้วก็ให้เขารับพระไตรสรณคมและศีล5ทำทั้งสองรวมกันเข้าแล้วก็ได้ชื่อว่ามนุสสธรรมโมจะได้พบชาติกลับมาเป็นมนุษย์อีกต่อจากนั้นก็ให้เขาเดินจงกรมบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เอาบุญยืนภาวนาบูชา
พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เอาบุญพระไตรสรณคมและศีลห้ากับการเดินจงกรมนั่งภาวนาเป็นการบำเพ็ญบุญเพื่อล้างบาปพวกท่านทำบาปใหญ่โตมโหฬารแล้วใครๆก็ไม่ต้องการทั้งนั้นฝนตกก็หนาวลมพัดก็หนาวแดดออกก็ร้อนเป็นทุกข์ยากลำบากแสนกันดารนานแล้วนั่นแหละจะบอกให้ชาวบ้านหัวดงเขาทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เขาก็เป็นญาติของเราของท่านเหมือนกันพอรุ่งเช้าเสร็จจากการบิณฑบาตแล้วก็เล่าให้โยมฟังว่าเมื่อคืนได้พบหญิงเปรต3 ตนมาหาไม่มีเสื้อผ้าใส่มีแต่นอนจอชายของลับเจ็บปวดแสนทุกข์ยากทรมานดูแล้วน่าสังเวชสลดใจพวกเขาเหล่านั้นก็เคยเป็นญาติพี่น้องกับพวกท่านมาฉะนั้นจงทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เขาเสียชาวบ้านเขาทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้แล้วเปรตเหล่านั้นก็มารับส่วนบุญพอถึงวันพระ8 ค่ำ 14 ค่ำ 15 ค่ำก็ให้เขามารับพระไตรสรณคมและศีล8ตามอย่างมนุษย์นั่นแหละเทศแนะนำพร่ำสอนเขาอยู่อย่างนั้นกรรมชั่วช้าลามกใครเล่าทำให้เราเองหรอกเป็นผู้มักมากมักใหญ่ฝ่ายสูงไม่ยอมทำความดีทำแต่ความชั่วใส่ตัวอยู่เป็นนิดนี่แหละทำลงไปแล้วก็ให้ผลเป็นทุกอย่างนี้ต่อจากนั้นบางคืนสงบสงัดก็ได้ยินเสียงร้องให้อยู่กลางป่าช้าบางทีกลางวันสงบสงัดก็ได้ยินโอ๊ยเจ็บเหลือเกินเจ็บปวดพ่อเอ๋ยแม่เอ๋ยเมื่อไหร่หนอจะพ้นจากกรรมเวรเวลาล่วงเลยไปถึงเดือนตุลาคมขึ้น10 ค่ำไปยืนภาวนาอยู่กลางป่าช้าไม่นานจิตใจก็สงบเห็นหญิงเปรต3 ตนนั้นมาหาใส่เสื้อผ้าและมีผ้าเฉลียงบ่าเรียบร้อยดีเข้ามากราบแล้วพูดว่าท่านอาจารย์พวกดิฉันพ้นบาปกรรมจากกำเนิดเป็นเปรตแล้วเพราะว่าท่านมาโปรดหนอนเจาะของลับนั้นตายหมดแล้วเพราะอำนาจของพระไตรสรณคมและศีล5สังหารล้างบาปเพราะเข็นเวรร้ายได้หมดและอำนาจที่ไปอนุโมทนากุศลกับญาติทั้งหลายอุทิศให้และท่านอาจารย์อุทิศให้นั่นแหละก็พ้นทุกข์จากกำเนิดเป็นเปรตได้รวมทั้งที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายได้น้อมเอาพระไตรสรณคมและศีล5ไหว้พระสวดมนต์ภาวนาเดินจงกรมอย่างที่ท่านสอนนั่นแหละบาปทั้งหลายก็หมดไปสิ้นไปไม่เหลือเศษอยู่ได้เมื่อก่อนนี้ก็มีพระมาจำพรรษาอยู่ที่นี่เป็นร้อยก็ไม่มีใครโปรดได้ไปหาแล้วก็เฉยผลสุดท้ายเขย่าต้นไม้ถามก็วิ่งหนีขึ้นกุฏิไปเลยบางทีก็หันกลับมาด่าว่าและขว้างปาใส่อีกแต่สำหรับท่านอาจารย์มาหาแล้วก็คุยกันรู้เรื่องและโปรดสงเคราะห์ช่วยเหลือได้ต่อแต่นี้ไปพวกดิฉันทั้ง3จะขอลาไปเกิดยังเมืองมนุษย์อาตมาจึงว่าพวกพระเหล่านั้นเขาไม่ใช่ญาติของโยมและก็ไม่เคยมีอุปการะคุณต่อกันมาอีกทั้งจิตของเขาก็ไม่สงบลงสู่ภพเดียวกันมันก็ไม่เห็นกันหรอกแต่อาตมากับพวกท่านเป็นญาติกันมาหลายภพหลายชาติแล้วกรรมเก่าจึงบันดาลให้มาโปรดนักและถ้าจะไปเกิดยังเมืองมนุษย์ก็ขอให้ไปเกิดที่สกลนครโน่นเพราะมีพระกรรมฐานมากมีหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่กงมาจิรปุญโญและอีกหลายองค์หรือไม่ก็ไปที่อุดรธานีก็มีพระกรรมฐานมากเช่นกันขอให้ภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆไปนะอย่าได้ประมาท